สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงผมว่าง EP ที่2แล้วนะเหนื่อยครับผมเพิ่งจัดของเสร็จนะนี่ครับผมที่เราทำในวันนี้เป็นมุมไว้ทำงานนะครับเราได้ติดโฟมนะนี่ครับผมเป็นการติดโฟมซับเสียงนะทั่วตรงคอมเลยนะครับตรงนี้มันติดไม่ได้นะครับนี่มันติดพวกสวิตช์นะแล้วก็ที่วางรีโมทแอร์นะครับถ้าเกิดจะติดจริงๆมันต้องตัดนะครับแต่รู้สึกว่ายังไม่อยากตัดนะครับงั้นเราก็ปล่อยไว้ก่อนแล้วกันส่วนตรงประตูนี่ก็ติดได้แค่เนี้ยเพราะว่ามันหมดนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ตรงประตูเราติดแค่เฉพาะตรงที่มันเป็นช่องลมนะครับตรงนี้ก็พอละส่วนที่เหลือก็ปล่อยไปนะครับเพราะว่ามันมีลูกบิดมีกรมีอะไรพวกนี้นะตรงกลางครับมันก็มีเป็นช่องโหมดนะเราปล่อยไว้งั้นแล้วกันแล้วเราก็มาทำตรงส่วนนี้ที่เราไว้นั่งทำงานนะครับไอ้เจ้าแผ่นซับเสียงเนี่ยมันจะทำให้เสียงไม่สะท้อนนะเสียงมันจะออกมาแบบโอเคนะครับแล้วมันก็สามารถแบบดูดเสียงได้นิดหน่อยนะคือตรงนี้มันจะดูดเสียงไปนิดหน่อยผมรู้สึกว่าติดแล้วมันเสียงมันจะเบาขึ้นนะครับแบบเสียงที่ออกข้างนอกนะมันจะเบาขึ้นนะครับและอันนี้เป็นโล่นะครับโล่เราเองที่เราได้มาจาก YouTube นะครับแต่ผมรู้สึกว่า YouTube นี่ลำเอียงนะครับดู เห็นตรงกลางนะครับติดให้ผมเอียงด้วยไอ้เจ้าโล่เนี่ยคนอื่นเขาจะได้แบบตรงๆนะผมเครื่องหมายตรงเนี้ยมันจะเอียงนิดนึงลองดูดีๆนะครับมันจะเอียงแล้วนี้ซื้อมาจากร้าน20 บาทนะครับนี่แปะเข้าไปไม่รู้ว่ามันจะหลุดวันไหนก็ไม่รู้นะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับเป็นเทปกาวแปะตรงนี้เป็นตะขอนะครับวันไหนที่มันหลุดมานะครับมันก็คงจะล่วงใส่หัวผมแน่นอนเพราะตรงนี้เป็นเตียงนะนั่นแหละครับผมวันนี้เรามาทำเป็นห้องสตูนะครับที่ไว้ใช้ทำงานนะครับแล้วก็อัดเสียงอะไรพวกนี้นะมาติดตั้งแผ่นโฟมนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับผมซื้อมาทั้งหมด20 แผ่นซึ่งตอนนี้เราก็ติดไปหมดแล้วเหลือตรงประตูคือของหมดนะครับมันเลยยังติดให้ครบไม่ได้ถ้าเกิดติดครบมันจะสวยมากเลยนะประตูก็จะกลายเป็นสีดำนะครับแล้วก็ตรงช่องนี้ถ้าเกิดเราซื้อมาเพิ่มเดี๋ยวผมจะตัดแล้วก็ติดตรงนี้ข้างล่างก็เหมือนกันนะครับเพื่อความสวยงามนะแต่จริงๆอ่ะตรงเนี้ยคือมันก็กันเสียงได้ในระดับหนึ่งละเพราะว่าผมรู้สึกว่าก็ติดไปเยอะละ20 แผ่นนี่ประมาณ500 บาทแล้วก็ค่าส่งอีก180รวมเป็น680นะครับราคาก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่ค่าส่งนี่แบบแพงอยู่นะครับผม180นี่ครับอันนี้คือกล่องที่เขาให้มาเป็นกล่องใหญ่เลยนะที่ใส่โฟมมานะครับแล้วก็กลายเป็นติดอยู่ตรงนู้นเรียบร้อยถ้าเกิดใครนะครับที่อยากจะดูวิดีโอนะครับที่เรามาทำตรงนี้นะที่เราแปะโฟมนะครับก็ไปสามารถดูได้ในช่องวัยวงศ์สภัทรนะครับเนี่ยช่องเนี้ยผมลงเป็นซีรีส์การทำสตูดิโอนะครับก็เป็น EP ที่2นะที่เรามาติดตรงนี้นะครับส่วน EP แรกมันจะเป็นการทำความสะอาดห้องนี้นะเพราะว่าห้องนี้ผมเพิ่งย้ายมาก็เร็วๆนี้นี่เองนะก็ตอนนี้ก็จัดของเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เริ่มทำสตูแล้วต่อไปก็อาจจะมีเป็นพวกทำพวกไฟนะครับไฟ RGB อะไรพวกนี้นะครับแต่อันนี้ก็ไม่รู้นะครับดูก่อนแล้วกันนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมรู้สึกว่าหลักๆที่เราจำเป็นก็เป็นพวกเสียงนะพวกแผ่นโฟมกันเสียงอะไรพวกนี้มันจำเป็นอยู่แล้วเราก็เลยซื้อมาติดนะครับผมแล้วแถมมันรู้สึกว่ามันสวยงามดีนะเอามาทำเป็นฉากหลังไว้พูดคุยในวิดีโอได้นะครับผมเนี่ยก็มานั่งตรงนี้นะครับแล้วก็มาพูดคุยอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นช่วงสั้นๆนะครับก็มีชื่อว่าช่วงผมว่างนั่นเองนะก็คือเป็นคลิปสั้นๆที่เรามาอัดแล้วก็ลงในช่อง Etisan Studio นะครับผมช่องนี้เราก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะเราก็ยังทำเหมือนเดิมนะผมก็คือเดี๋ยวนี้คือคอนเทนต์มันไม่รู้จะทำอะไรแล้วไงพวกภาคพวกอะไรมันก็ติดลิขสิทธิ์นะครับผมพวกเกมพวกอะไรก็ไม่ค่อยได้เล่นนะก็เป็นช่วงว่างๆอย่างนี้นะครับมาคุยแล้วก็อัปเดตสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นแล้วกันนะหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนบายจ้า